แอปทักษอ่อนเผยโมเมนต์น้องปีใหม่ขอคุณแม่เรียนลำไทยค่ะเป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครๆหลายๆคนสำหรับคุณแม่แอปทักษอ่อนและลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่แฟนคลับจะเห็นคู่นี้เขาตัวติดกันตลอดละค่ะเห็นคุณแม่ที่ไหนก็จะต้องเห็นคุณลูกที่นั่นด้วยแถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาวแล้วละค่ะแถมยังคุยเก่งอีกด้วยเป็นเด็กตลกโพสท้าถ่ายรูปก็เก่งด้วยนะจ๊ะล่าสุดนี้คุณแม่แอปได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ขณะที่กำลังเรียนรำไทยล่ะค่ะพร้อมข้อความว่ารำแม่บทเริ่มจ้าหลังจากปีใหม่รำร้องขอเรียนรำไทยขอเองเลยนะคะแม่ไม่เคยชี้นำแกลนนี้เลยเป็นสปอนเซอร์จัดให้หลานได้เรียนสมใจขอบคุณนะคะหวังว่าหนูปีหน้าจะรำได้สวยเหมือนแกลนนี้เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่รักในความเป็นไทยมากๆเลยนะคะหนูปีใหม่ก็ต้องขอชื่นชมในความเป็นไทยและการอยากที่จะสืบสานศิลปะความเป็นไทยต่อไปค่ะ